ค่ะร่วมพิธีปลุกเสกวัตถุมงคลหลวงพ่อสุดรุ่นมหาอุดบอกเลยว่าสาธุชนแน่นวัดเลยนะคะ มาที่นี่หน่อยวัดกลางค่ะหรือว่าวัดมัชชิมารามนะคะอยู่ที่หมู่ 7 ตำบลบ้านนานอกนะคะหมู่ 7 บ้านนานอกตำบลประสงค์อำเภอท่าชนะจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะเขามีการจัดพิธีปลุกเสกรูปหล่อหลวงพ่อสุดติสโสรุ่นมหาอุดค่ะคุณเป็นรุ่นมหาอุดแคล้วคลาดปี 67 ดูชื่อก็รู้แล้วว่าเป็นสิริมงคลมากมีประชาชนนะศิษยานุศิษย์นะคะบรรดาเซียนพระจากพื้นที่ใกล้เคียงมาร่วมในพิธีเป็นพันคนเอาง่ายๆแน่นวัดเลยก่อนเริ่มทำพิธีเนี่ยพราหมณ์ก็จะสวดเบิกฤกษ์นะคะเบิกฤกษ์ถ้าขึ้นหวยในโกผู้จะโยกประกาศท่าขึ้นหวยในอกผู้จะยกประกาศท่าทั้งไล่หวยเนื้อกีท่าคุณครูให้ตัวกูเป็นเอกว่าคนทั้งไล่พราหมณ์ก็จะสวดเบิกฤกษ์นะคะเบิกฤกษ์แล้วก็ประชาชนที่มาร่วมพิธีก็จะสวมเสื้อสีขาวกันมาแบบนี้หลังเสร็จพิธีปั๊บเนี่ยพราหมณ์ก็จะนารายณนารายณนาราย